สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ่าวป้อนะครับเนาะในที่บรรยากาศพายุเขานะครับเนาะก็ตอนนี้ผมก็มาสวนนะครับเนาะก็มันตอนนี้มันกับบ่คำแห้งหรอกแต่ว่าคุณครับก่อนเมฆนะครับเนาะบ่มีแดดบ่มีหยังเลยฝนตกทั้งวันนะครับเนาะก็ตอนนี้น้ำก็ขึ้นสูงนะครับเนาะตอนนี้อยู่ที่หลังสวนนะครับเนาะน้ำก็ไหลแห้งอยู่นะครับเนาะตอนนี้น้ำก็ขึ้นสูงนะครับเนาะก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะให้กับช่องคนละเสียหอมดินชาแนลนะครับเนาะนี่ครับก็ผมพามาเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับก็เป็นทะเลเลยครับเนาะขาวๆเลยครับเนาะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณครับ